ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายนนี้พระราหูที่เป็นดาวประจำตัวยังคงโคจรทับกับลัคนาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีอิทธิพลของพระราหูจะส่งให้เกิดปฏิภาณไหวพริบในการแก้ไขปัญหาต่างๆในยามที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนลาภะหมายถึงเรื่องการเงินหรือรายได้หรือเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์รวมไปถึงโชคลาภกำลังโคจรอยู่ในเรือนอริการเงินที่ติดขัดผลประโยชน์อันใดที่ค้างคาหรือการเงินที่รั่วไหลอันเกิดขึ้นจากอิทธิพลที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศหมายถึงรอยรั่วหรือการสูญเสียกำลังโคจรอยู่ในเรือนการเงินและอีกทั้งดาวเสาร์ยังเป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์ที่จะสร้างความเหนื่อยยากเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้สิ่งร้ายๆเหล่านี้จะถูกกำลังของพระราหูลดทอนลงไปโดยในท้ายคลิปนะครับอาจารย์จะได้แนะนำวิธีการทำบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาเสริมกำลังของพระราหูให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10มิถุนายนดาวศุกร์ซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ยังคงโคจรอยู่ในเรือนปุตตะกุมอยู่กับดาวพุธได้เพราะเคราะห์คู่ธาตุชาวลัคนาราศีกุมจะบังเกิดมีความคิดไอเดียการวางแผนเกี่ยวกับการเพิ่มเติมความสุขหรือความสำเร็จให้กับชีวิตในอนาคตสภาพแวดล้อมรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและถ้าหากจะมีโครงการในการซ่อมแซมต่อเติมในส่วนที่ชำรุดเสียหายในบ้านเรือนอาคารที่อยู่อาศัยก็ควรทำให้เสร็จก่อนวันที่10มิถุนายนนะครับเพราะหลังจากนั้นดาวศุกร์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆถึงแม้ว่าย้ายแล้วจะเป็นตำแหน่งราชาโชคก็ตามแต่ถูกอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นเพราะข้อคู่ศัตรูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงการปรับเปลี่ยนชัยภูมิที่อยู่อาศัยการซ่อมแซมต่อเติมจะสร้างปัญหายืดเยื้อค้างคายาวนานมีโอกาสได้แก้ไขปัญหาแบบไม่จบไม่สิ้นด้วยนะครับเพราะด้านหนึ่งพระเกตซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความวุ่นวายสับสนกำลังโคจรอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ด้วยพระเกตซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นตัวแทนแห่งภาควิญญาณได้เล็งกับดาวศุกร์ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของอาคารที่อยู่อาศัยการจะกระทำการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงอันใดก็ควรจะมีการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเทวดาผู้รักษาสถานที่เพราะข้อลำดับที่2ที่ทำการโคจรย้ายราศีคือดาวอาทิตย์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15มิถุนายนดาวอาทิตย์ยังคงโคจรอยู่ในเรือนพันธุกุมอยู่กับดาวมฤตยูด้วยดาวอาทิตย์เป็นแสงสว่างครับเมื่อกุมอยู่กับดาวมฤตยูการจัดชัยภูมิภายในบ้านเรือนก็ควรจะมีแสงสว่างส่องเข้าถึงอยู่ตลอดจะได้ต้านทานอิทธิพลร้ายจากดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งภัยอาเพศได้หลังจากวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ได้ย้ายราศีเข้าสู่เรือนปุตตะหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโดยเพราะด้านหนึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรักเมื่อย้ายราศีแล้วกุมอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้านหนึ่งคือเรื่องของการจบสิ้นและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอันหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆความสัมพันธ์ระหว่างคนรักที่เป็นไปในทางด้านลบจะเริ่มห่างเหินกันออกไปโดยความสัมพันธ์ใหม่จะมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะดาวอาทิตย์ย้ายราศีแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคแต่สำหรับความสัมพันธ์ที่ยังดีกันอยู่ก็ไม่ได้รับผลเสียอะไรนะครับแถมยังมีโอกาสได้รับโชคลาภจากคนรักคู่ครองของตัวเราเองส่วนคนที่กำลังโสดไร้คู่ก็ถือว่ามีโอกาสจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ส่วนคนที่ไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็มีโอกาสได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามเป็นหลักเพราะข้อลำดับที่3ที่ทำการย้ายราศีก็คือดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการงานและเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมหน้าที่การงานที่ทำอยู่ไม่ว่าจะอาชีพใดก็ตามจะมีโอกาสได้รับการปฏิสัมพันธ์กับสังคมมากขึ้นได้มีการเดินทางหรือมีการสื่อสารเพิ่มขึ้นกว่าเดิมโดยตั้งแต่วันที่21มิถุนายนเวลา 9:09 นาทีเป็นต้นไปดาวอังคารจะได้ทำการโคจรย้ายราศีไปกุมอยู่กับดาวมฤตยูโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังเป็นตำแหน่งปรเกษตรและราชาโชคลักษณะงานจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปในลักษณะที่ต้องเข้าไปช่วยเหลืองานของคนอื่นหรือไปแก้ไขงานที่คนอื่นทำมีปัญหาค้างคาไว้คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถลักษณะงานบางอย่างที่เพื่อนร่วมอาชีพอาจจะไม่สามารถรับได้ก็สามารถส่งมอบต่อมายังเราถือว่าเป็นโชคลาภ
ตามตำแหน่งราชาโชคได้เช่นกันส่วนคนที่กำลังตกงานอยู่ยังคงต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบของตนเองในการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือสุดท้ายก็คือพระเกตครับที่ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่23มิถุนายนพระเกตโคจรอยู่ในเรือนวินาศค่อนข้างจะให้ผลเสียกับดวงชะตาแต่หลังจากนั้นพระเกตได้ย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภเป็นเรือนของดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในเรือนอริถูกกำลังของอิทธิพลอุปสรรคปัญหากดข่มอยู่จะทำให้กำลังของดาวพฤหัสบดีเพิ่มขึ้นจะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของรายได้การเงินและโชคลาภโชคลาภนี้จะมีส่วนได้มาจากหลากหลายช่องทางเลยนะครับเพราะทำมุมเล็งกับดาวอาทิตย์และดาวพุธมีโอกาสได้มาจากเพศตรงข้ามหรือคู่ครองหรือได้รับจากการรู้จักใช้คำพูดแต่ด้านหนึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะจึงทำให้ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของตนเองพระเกตในทางโหราศาสตร์ไทยยังถือว่าเป็นพระเคราะห์ภาควิญญาณอีกด้วยนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวที่จะอำนวยนิมิตอำนวยพรให้บังเกิดมีโชคลาภขึ้นได้จุดที่ต้องระมัดระวังไว้ในเดือนมิถุนายนนี้ครับดาวพุธซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกับพระราหูที่เป็นดาวประจำตัวยังคงโคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงกันถึงแม้ว่าดาวพุธจะให้คุณในลักษณะที่สามารถใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์กับชีวิตแต่เมื่อเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกับดวงชะตาจึงควรที่จะมีสติคอยควบคุมเกี่ยวกับการใช้คำพูดด้วยไม่ใช่พูดอย่างพร่ำเพรื่อหรือไหลลื่นเกินไปจนทำให้เกิดความเสียหายอย่างไม่รู้ตัวเพราะก็ที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของสติก็ยังคงโคจรอยู่ในเรือนอริเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอิทธิพลร้ายในดวงชะตาที่เกิดขึ้นในลักษณะต่างๆนะครับจะถูกอิทธิพลของพระราหูซึ่งโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีบรรเทาลงไปได้โดยการทำบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการเสริมกำลังของพระราหูอาจารย์เน้นไปที่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน12รูปซึ่งเป็นกำลังของพระราหูในทางโหราศาสตร์ไทยการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของร่มเงาเช่นการทำบุญเกี่ยวกับกระเบื้องมุงหลังคาหรือการบริจาคร่มการถวายโกรธให้กับพระภิกษุสงฆ์การหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางป่าเลไลซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระราหูในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติเมื่อได้ทำแล้วนะครับให้ระลึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาและหมดสัญญาต่อกันคือยังจำกันได้และลืมเลือนกันไปเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลเท่านั้นผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านได้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวที่เรานับถือเป็นต้นแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานนะครับในการกรวดน้ำนี้นอกจากจะเป็นการรวมสติแล้วยังเป็นการเสริมกำลังธาตุของชาวลัคนาราศีมังกรซึ่งเป็นราศีธาตุดินได้อีกด้วยแต่ถ้าใครไม่ได้มีความพร้อมเช่นจำกัดเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ไม่สามารถกรวดน้ำลงดินโดยตรงได้ก็ใช้วิธีการระลึกนึกถึงความดีที่เราได้ทำแล้วเกิดความปิติเกิดความสุขเอาความรู้สึกอันนั้นอุทิศแผ่ออกไปก็ได้ผลดียิ่งเช่นกันนะครับส่วนใครที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อทางอาจารย์ดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับในท้ายนี้ก็ขอให้คุณงามความดีทั้งหลายที่ชาวลัคนาราศีกุมตั้งจิตตั้งใจทำไว้ดีแล้วจงมาส่งผลให้กับทุกท่านได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเลวร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ